จะให้อุบายในธรรมะบางส่วนเอาไว้คือได้ท่านถามโดยแล้วว่าคณะพวกเราทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ยังไม่เคยปฏิบัติเท่าที่ควรมันก็มีบ้างมีอธิบายเรื่องศาสนาให้ฟังสักนิดหนึ่งก็เป็นพื้นฐานเอาไว้ เรื่องพุทธศาสนาของเราที่เราเคารพนับถือกันอยู่ขณะนี้ถือว่าพวกเราโชคดีที่ยังได้มาเกิดทันพุทธศาสนา คือศาสนานี้เกิดขึ้นมาเป็นครั้งเป็นคราวเป็นยุคเป็นสมัยเท่านั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็เสื่อมไปแล้วก็เสื่อมไปประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าหลายๆองค์ที่ผ่านมานั้นบางองค์ก็มีอายุสั้นบางองค์ก็มีอายุยาวไม่เท่าเทียมกัน สำหรับภัตตกัปนี้มีพระพุทธเจ้ารวมกันถึง5 องค์แต่ก็ได้ผ่านไปแล้ว4 องค์หรืออีกองค์หนึ่งคือว่าพระศรีอริยเมตไตรคำภัตตกัปนั้นเป็นกัปของพระพุทธเจ้าบางภัตตกัปก็มี5 องค์แต่ไม่เกิน5 องค์บางภัตตกัปก็มี3 องค์บางภัตตกัปก็มีองค์เดียวเมื่อมี2 องค์นี้เป็นต้นคือภัตตกัปที่เราอยู่นี่มีพระพุทธเจ้ารวมกัน5 องค์องค์หนึ่งเรียกว่ากุกุสันโธนั่นเป็นภัตตกัปอันเดียวกันแต่ก็ผ่านไปแล้วกุกุสันโธนั้นมีอายุขัย 40,000 ปีคือคนยุคนั้นสมัยนั้นมีอายุขัย 40,000 ปีเช่นเดียวกันฉะนั้นในยุคนั้นก็ว่าพระพุทธเจ้ากุกุสันโธมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามีอายุขัย 40,000 ปีเมื่อโปรดเวไนสัตว์ทั้งหลายได้ผ่านไปแล้วก็หมดไปแล้วก็เป็นสุญญกัปยาวนานมาอีกจนถึงพระพุทธเจ้าชื่อว่าโกนาคัมมโนอันนี้ก็มีอายุขัย 20,000 ปีแล้วก็เมื่อโปรดเวไนสัตว์เสร็จภาระแล้วก็นิพพานไปแล้วก็ทิ้งช่วงมาอายุยาวนานอีกจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่3ชื่อว่ากัสสโปอันนี้มีอายุขัยอยู่ 10,000 ปีเมื่อถึงยุคถึงสมัยนั้นก็โปรดในสัตว์ทั้งหลายก็ผ่านพ้นไปก็ทิ้งช่วงเป็นอายุทิ้งช่วงเป็นสุญญกัปต่อมายาวนานจนผ่านมาถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันคือยุคนี้สมัยนี้เรียกว่าพุทธสมณโคดมองค์นี้ได้มาเกิดในพุทธได้มาเกิดในช่วงอายุขัยคน100 ปีแต่พระองค์มีอายุขัย80 ปีแต่ถ้าปกติแล้วคนอายุขัยยุคนั้น100 ปีพระองค์ก็มีการโปรดไว้ในสัตว์ผ่านพ้นไปพระองค์จึงมีความเมตตาสงสารต่อมวลสัตว์โลกทั้งหลายจึงได้วางศาสนาเอาไว้ตั้ง5,000 ประวัติศาสตร์บางพุทธศาสนาก็ไม่วางเมื่อหมดพระองค์แล้วก็ทิ้งไปอย่างนั้นแต่พระองค์ปัจจุบันนี้วางศาสนาไว้ทั้ง 5,000 ปีเดี๋ยวนี้ได้ผ่านมาแล้ว 2,537 ปีเหลืออยู่ 2,000 กว่าปีนิดหน่อยเองศาสนาพุทธของเราก็จะหมดจากโลกนี้ไปก็จะหมดจากโลกนี้ไปทีนี้คนเราที่มีอายุก่อนนั้นสมัยครั้งพุทธเจ้าอายุขัย100 ปีอายุขัยนี้ไม่คงที่ขึ้นลงอายุขึ้นสูงสุดถึงอสงไขยปีอายุคนเราลงต่ำสุดเหลืออยู่10 ปีเป็นอายุขัยเดี๋ยวนี้อายุขัยของคนเราเหลืออยู่เฉลี่ยแล้วว่า75 ปีเป็นอายุขัย
คือ100 ปีอายุขัยลดลงปีหนึ่ง100 ปีลดลงปีหนึ่งลดเรื่อยๆนับจากวันนี้เป็นต้นไปอีก 5,000 อีก 6,500 ปีข้างหน้าคนจะมีอายุขัยเหลืออยู่10 ปีเป็นอายุขัยเกิดมา3 ปีก็จะแต่งงานกันได้ตั้งครรภ์อยู่3 เดือนก็จะออกมาคลอดออกได้งั้นยุคต่อไปแต่ก่อนจะถึงยุคนั้นเมื่อศาสนาพุทธเราหมดไปแล้วเนี่ยจะเป็นสุญญากาศเป็นตัวว่างจากศาสนาคนในยุคนั้นเหมือนกับว่าจะอยู่กันเหมือนสัตว์เดรัจฉานต่างคนต่างอยู่ไม่มีกฎหมายอะไรรองรับไว้เลยมีแต่ว่าจิตใจในคนยุคต่อไปนั้นจะก้าวร้าวจะมีอะไรหลายๆอย่างมากมายขึ้นมาเป็นคนที่มีความรุนแรงทุกด้านจะเป็นราคะก็ดีตัณหาก็ดีความโลภความโกรธความหลงก็ดีจะมีความรุนแรงมากขึ้นเป็นปกติกว่าทุกวันนี้นี่ได้ว่ามันเป็นธรรมชาติของโลกเป็นอย่างนี้เมื่อถึงยุคนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนอายุขัย100 ปี10 ปีตายแล้วอย่างนี้ก็อายุขัยควรจะเพิ่มขึ้นอีกควรจะเพิ่มได้เพราะอะไรในยุคนั้นจะมีคนมีบุญอีกกลุ่มหนึ่งลงมาเกิดเมื่อลงมาเกิดแล้วคนกลุ่มนี้ก็จะจับคู่จับคีมกันเองอยู่เป็นคู่หัวตัวเมียกันก็จะมีลูกมีหลานออกมาจากนั้นมากลุ่มนี้เขาจะมีการรักษาปฏิบัติธรรมกรรมบท10อาศัยเทพข้างบนดูแลรักษาช่วยกันจากนั้นมาอายุขัยของคนกลุ่มนั้นตามปกติแล้วอายุขัย10 ปีตายต่อมานั้นอายุขัยจะเพิ่มขึ้นเป็นเรื่อยๆคือ100 ปีอายุขัยจะเพิ่มขึ้นปีหนึ่งเป็น11 ปีจนตายอีก100 ปีเพิ่มขึ้นปีหนึ่งเป็น12 ปีจนตายเหมือนกับว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มทุก100 ปีเพิ่มทุก100 ปีจนอายุขัยของคนนั้นจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอายุขัย50 ปี100 ปีอายุขัย1,000 ปี10,000 ปีอายุขัย100,000 ปีอายุขัยล้านปีอายุขัยโกฏปีไปเรื่อยๆเมื่ออายุมากขึ้นเท่าไหร่รูปร่างกายของคนในยุคนั้นก็จะเติบโตใหญ่โตขึ้นมาเป็นลำดับจนถึงอายุขัยอายุขัยปีนี่เพดานของอายุขัยของมนุษย์โลกจากนั้นมาคนจะมีความประมาทว่าอยู่กับโลกในมายาวนานขนาดนี้แล้วก็เกิดความเบื่อในการเกิดหรือว่าเป็นอยู่ของตัวเองจากนั้นอายุขัยก็จะลดลงมาคือ100 ปีลดลงปีหนึ่งคือ100 ปีลดลงปีหนึ่งเหลืออายุขัยอยู่เป็นล้านปีอายุขัยเหลืออยู่90,000 ปีอายุขัยเหลืออยู่80,000 ปีในช่วงอายุขัย80,000 ปีนี่แหละพระศรีอริยะเมตไตรจะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่ความยาวนานดูได้ว่ามันต่างกันขนาดไหนส่วนมากเราเข้าใจว่าศาสนาพุทธองค์นี้หมดไปก็จะมีองค์หนึ่งแทนที่เข้ามาง่ายๆไม่ใช่เป็นสุญญากาศอยู่ยาวนานได้เกินจะมีองค์หนึ่งถ้าพระตกัปไตรมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวแล้วยิ่งยาวนานมากกว่านี้อีกหลาย10 เท่านี่ก็ว่าอายุไขก็ให้ฟังนี่เดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันนี้ยังมีความเมตตาสงสารต่อมวลมนุษย์ว่ายุคต่อไปนั้นยังจะมีคนมีนิสัยมีปัจจัยพอจะรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระองค์ได้พระองค์จึงได้วางศาสนานี้ให้แก่พวกเราทั้งหลายทีนี้จะอธิบายเรื่องพระพุทธเจ้าของเราทีนี้พระองค์ได้ตรัสโทษเป็นพระพุทธเจ้าแล้วลงมองเห็นนิสัยหรือปัจจัยวาสนาบารมีอินทรีย์ของมวลมนุษย์ทั่วโลกว่าต่อไปนี้พระองค์จะประกาศศาสนาอย่างไรจะให้คนในยุคนั้นสมัยนั้นมีความรู้มีความเข้าใจ
ในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นพระองค์เอามาจากไหนพระองค์ก็เอามาจากบุคคลนั่นเองเอาเรื่องของบุคคลมาสอนคนเรื่องคนนั้นมีความดีอย่างนี้เขาจะสร้างบุญกุศลบารมีมาอย่างนี้ก็เอาเรื่องคนดีนั่นแหละมาประกาศให้คนได้รู้ได้เข้าใจเพื่อเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหรือบางคนมีความชั่วทำไม่ดีไม่งามกรรมตามสนองก็เอาเรื่องของกรรมชั่วของคนคนนั้นแหละมาบรรยายมาประกาศความชั่วของคนคนนั้นให้โลกได้รู้ว่าการทำชั่วเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อให้เราทั้งหลายนั้นเพื่อให้คนนั้นได้กลัวในความชั่วนั้นไม่อยากทำความไม่กล้าทำความชั่วต่อท่านอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าจะประกาศศาสนานี้มีหลักอะไรในการเริ่มต้นในการประกาศศาสนา พระองค์จะมองเห็นนิสัยของคนว่าคนยุคนั้นมีความเห็นผิดทั่วๆไปคือไม่เข้าใจในการปฏิบัติเพื่อจะบรรลุเพื่อจะตรัสรู้บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าได้เพราะคนเป็นอะไรเพราะคนเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดต่อแนวทางมรรคผลนิพพานเมื่อคนเห็นผิดอย่างนี้พระองค์จะอธิบายให้เขาฟังอย่างไรเขาจึงจะกลับตัวกลับใจให้เขาเหล่านั้นกลับมายอมรับความจริงที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้อุบายที่จะแก้มิจฉาทิฏฐิคนเหล่านั้นได้มีอะไรคือความจริงเอาความจริงที่มีอยู่เป็นอยู่ทั้งหมดนั่นแหละมาสอนเขาให้เขารู้ว่านี่ความจริงของโลกเป็นอย่างนี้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 เกิดขึ้นมาแล้วมาแก่แล้วก็มาเจ็บแล้วก็มาตายมีการพัดพรากจากกันมีความทุกข์ร้องห่มร้องไห้ครับการยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดเป็นทุกข์เนี่ยแต่ความยึดมั่นถือมั่นในธาตุขันธ์ของตัวเองก็มีเป็นทุกข์เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าจะได้วางแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาให้บุคคลกลุ่มนั้นได้เข้าใจว่าเอาหลักความจริงไปสอนเขาพูดง่ายๆว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักเปลี่ยนแปลงความคิดเห็น แต่ก่อนเขามีความคิดเห็นอย่างนี้แต่บัดนี้พระพุทธเจ้าของเราจะเอาความจริงอย่างนี้ไปเปลี่ยนความคิดเห็นของเขาให้เขาเข้ามีเกิดความสำนึกว่าตัวเรานี้ไม่มีอะไรเป็นของสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนแต่อย่างใดเกิดขึ้นมาแล้วก็เพียงว่ามาหาอยู่หากินแล้วก็ตายไปเสียถึงจะมีความรักความยินดีพอใจในกรรมคุณก็ตามอันนั้นเป็นเหยื่อล่อให้สัตว์โลกทั้งหลายได้มันหลงงมงายกันอยู่ทั่วโลกกันนี้พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสไว้ว่าทุกอย่างทุกสิ่งที่เรามีกรรมสิทธิ์อยู่ว่าเป็นของเรานั้นไม่จริงทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราทั้งสิ้นสมมุติว่าวัตถุสมบัติทั้งหลายทั้งปวงก็ดีทั้งหมดนี้ก็ไม่มีวัตถุสมบัติอะไรในโลกนี้จะเป็นสมบัติของใครแต่ก็ทุกคนที่เกิดขึ้นมาแล้วมีสิทธิ์ที่จะหาปัจจัยทั้งหลายในโลกนี้มาหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองไว้ได้ไม่ว่าหาอยู่หากินทำไร่ทำนานี่ว่าปัจจัยสี่เหล่านี้เมื่อหามาได้เท่านี้ก็มาอยู่ไปกินไปอาศัยไปเพื่อบรรเทาบรรทังชีวิตให้อยู่ได้วันหนึ่งคืนหนึ่งเมื่อที่สุดแล้วก็ล้มหายตายจากกันไปวัตถุสมบัติที่หามาได้ทั้งหมดนั้นถ้ายังใช้ไม่หมดก็ทิ้งกับโลกนี้ต่อไปให้ลูกหลานรับสืบทอดต่อกันไปเมื่อลูกหลานเหล่านั้นรับต่อกันไปถึงเวลาเขาก็ตายกันไปอีกสมบัติยังตกค้างกับโลกนี้อีกต่อไปนี่สมบัติของโลกเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้คนเราก็เป็นอยู่อย่างนี้
จึงไม่มีคนใดคนหนึ่งในโลกนี้จะมายึดถือเอาสมบัติทั้งหมดนี้เป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริงไม่ได้เนี่ยพระพุทธเจ้าได้ประกาศความจริงเหล่านี้ให้เขาฟังให้เขาได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ่งใดเป็นของขายทั้งสิ้นให้เขาได้เข้าใจว่าถ้าสิ่งใดไม่มีของขายแล้วอย่างนี้จะมาเกิดทำไมนักหนมนักหนาเกิดขึ้นมาแล้วก็หาอยู่หากินเป็นทุกข์ขนาดไหนแล้วก็ตายไปเสียเนี่ยพระพุทธเจ้าได้มองเห็นความจริงอย่างนี้เอามาเทศน์ให้เขาฟังแม้แต่สังขารร่างกายทั้งหมดที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็ดีรูปร่างกลางตัวทั้งหมดนี้ไม่มีรูปร่างกลางตัวส่วนใดเป็นของเราอย่างแท้จริงอันนี้เป็นรูปสังขารคือสังขารของจิตได้สร้างรูปสังขารตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็อาศัยกันไปเหมือนเราสร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็มาอาศัยบ้านหลังนี้ต่อไปเมื่อบ้านหลังนี้ทรุดโทรมหักพังลงไปแล้วเมื่อไหร่ก็ทิ้งไปแล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่อยู่ต่ออันนี้ฉันใดใจเราเมื่อมาสร้างสังขารร่างกายรูปร่างอันนี้ขึ้นมาแล้วมันก็มาแก่มาเก็บแล้วก็มาตายทิ้งกันไปแต่จิตใจนั้นหาตายไม่ก็จะไปสร้างภพสร้างชาติหารูปนามต่างๆหารูปต่างๆมาเป็นที่พักของใจอีกต่อไปนี่เรียกว่าจิตใจของเรานั้นมาสร้างกายขึ้นมาก็เพียงว่ามาอาศัยชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็พัดพรากจากกันนี่การพัดพรากจากกันระหว่างกายกับใจนี้ก็ให้รู้เห็นว่าความเป็นจริงของโลกเป็นอยู่อย่างนี้ให้คนทั้งหลายในยุคนั้นมีความเข้าใจไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งใดเป็นของเราทั้งสิ้นนี่พระพุทธเจ้ามาแก้ไขปัญหาของคนที่มีความคิดผิดมีความเข้าใจผิดที่เป็นมิจฉาอยู่นั้นให้กลับมาเข้าใจตามความเป็นจริงเรียกว่าเป็นสมาธิมีความเข้าใจอย่างถูกต้องเห็นชอบเป็นธรรมพระองค์จึงได้วางหลักแนวทางปฏิบัติไว้8ประการเรียกว่ามรรค8เริ่มต้นแต่สัมมาทิฏฐิเป็นหลักใหญ่เป็นหลักสำคัญแล้วก็สัมมาสังกัปโปตัวรองลงมาถ้าว่าทุกคนมีความเข้าใจในหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริงของสัมมาทิฏฐิแล้วอย่างนี้การพิจารณาสิ่งใดดำริสิ่งใดก็เป็นไปเหล่านี้ให้ถูกต้องตามหลักเหตุผลนี่ก็พระพุทธเจ้ามาแก้ไขปัญหาตัวนี้พูดได้ง่ายว่าพระพุทธเจ้าสอนพุทธบริษัทในครั้งพุทธกาลสอนอย่างไรเพื่ออะไรสอนเพื่อให้บุคคลนั้นมีความเข้าใจตามหลักความเป็นจริงที่ไม่อยู่ในโลกความเป็นจริงภายในคือตัวเราความเป็นจริงภายนอกคือสิ่งอื่นสัตว์อื่นสิ่งภายในก็ดีภายนอกก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีหยาบละเอียดก็ดีให้มีความรู้จริงเห็นจริงด้วยกันทั้งหมดสิ่งทั้งหมดนี้จะมีหลักฐานประการอะไรมาเป็นของที่ถูกต้องแล้วพระองค์จึงได้วางหลักความจริงอีกอย่างหนึ่งตั้งไว้ว่าไตรลักษณ์ไตรลักษณ์เป็นตัวรับประกันเป็นตัวที่ขาดได้ว่าถ้าสิ่งนั้นเป็นความเที่ยงแท้แน่นอนจริงแล้วล่ะให้เป็นไปตามนั้นอย่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างใดในสุดท้ายในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนนอกจากความตายอย่างเดียวคือให้รู้จักของที่ไม่เที่ยงที่เรายึดถือยึดมั่นกันอยู่ทุกวันนี้ก็ยึดในสิ่งที่เป็นไม่เที่ยงเมื่อเราเข้าใจว่าเที่ยงจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยความทุกข์ของเรามันอยู่ที่นี่คือความทุกข์กายความทุกข์ใจความเข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงนี่ความเข้าใจผิดของเราจะมาแก้ไขปัญหาตัวนี้ท่านว่าสัมมาทิฏฐิคือปัญญาความเห็นชอบเป็นหลักใหญ่เป็นหลักประกันเหมือนกับว่าการประกาศศาสนาของพระพุทธเจ้าเริ่มต้นจากจุดนี้จุดเดียวคือสัมมาทิฏฐิตัวนี้เรื่องคำสอนตัวนี้มันจะมีคำสอนอีกต่อไปก็มารวมอยู่ในสัมมาทิฏฐิตัวเดียวพระองค์จึงได้พูดในอธิบายชัดเจนในว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายรอยเท้าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ย่อมมารวมอยู่กับในเท้าช้างแห่งเดียวมีภิกษุทั้งหลายบรรดาธรรมทั้งหลาย
ย่อมมารวมอยู่ในความเห็นชอบคือสมาธิฐินี้แห่งเดียวเท่านั้นบรรดามรรคทั้งหลาย7ข้อเช่นว่าสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิก็มารวมอยู่ในสมาธิฐิคือความเห็นชอบนี้อย่างเดียวเท่านั้นเองตัวนี้เป็นหลักสำคัญมีทางเส้นเดียวเท่านี้ถึงจะมีในปกิริยธรรม37 38ก็ดีเช่นว่ามีอินทรีย์5มีพละ5ก็แล้วแต่อิทธิบาท4หรือสติปัฏฐาน4ก็ตามทั้งหมดนี้ไปรวมอยู่กับสัมมาทิฏฐิตัวเดียวนี่เป็นหลักใหญ่เช่นว่าเราพิจารณาเรื่องสติปัฏฐานทั้ง4เช่นที่ปฏิบัติในแง่นี้เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรมการภาวนาในเรื่องสติปัฏฐานทั้ง4นี้อาศัยกายเป็นหลักข้อหนึ่งจะพิจารณาอย่างไรปฏิบัติอย่างไรต่อกายส่วนนี้เมื่อกายเรามีอย่างนี้แล้วนะการที่ในการพิจารณากายให้เป็นไปในรูปสมถะก็ทำได้หรือภาวนาทางกายให้เป็นวิปัสสนาก็ทำได้เป็นใน2อย่างแต่การพิจารณารูปกายเนี่ยนิพพานกายานุปัสสนานั้นถ้าพิจารณาในรูปสมถะแล้วจะเพียงกำหนดสติระลึกรู้อยู่ในกายส่วนใดส่วนหนึ่งจะยืนเดินนั่งนอนก็ดีระลึกรู้อยู่เท่านั้นดังเราที่ทำกันอยู่ขณะนี้เป็นลักษณะที่ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวลานั่งรู้ว่าเรานั่งเวลาเราคู่แขนเหยียดแขนก็รู้จักว่าเราคู่แขนเหยียดแขนเรื่องอวัยวะของกายเคลื่อนไหวไปอย่างไรก็มีความสติระลึกได้ตามความเคลื่อนไหวของกายส่วนนี้ไปอันนี้เป็นลักษณะที่ว่าอุบายของสติเป็นที่ตั้งของอยู่ในสมถกรรมฐานส่วนจะปฏิบัติอยู่กับกายให้เป็นวิปัสสนากรรมฐานทำอย่างไรเราจะมาศึกษาหลักของกรรมฐานทั้ง2นี้ให้เข้าใจซะก่อนว่ากรรมฐานทั้ง2นี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรและมีความแตกต่างกันอย่างไรกรรมฐานทั้ง2นี้มีความแตกต่างกันอยู่มากมีอุบายการปฏิบัติต่างกันลักษณะของสมถกรรมฐานนั้นเป็นอุบายที่ห้ามความคิดทุกประเภทจะคิดโน่นคิดนี้ปรุงนั่นปรุงนี้หรือว่าคิดหน้าคิดหลังซ้ายขวาหรือคิดเรื่องอดีตอนาคตเนี่ยห้ามเด็ดขาดคือห้ามความคิดทุกอย่างไปเพียงว่าให้ระลึกรู้อยู่กับกายตัวเราอย่างเดียวเท่านั้นนั่นคือว่าเป็นหลักที่ของสมถะแต่วิปัสสนานั้นไม่เหมือนกันหลักวิปัสสนาเป็นหลักใช้ความคิดไม่เหมือนกับสมถะคือคิดพิจารณาแยกแยะสิ่งที่เรามีความเข้าใจอยู่นั้นออกมาให้มันเปิดเผยให้รู้หลักความจริงทั้งสิ่งเหล่านี้ความคิดนี้คิดได้ทั้งอดีตทั้งอนาคตและปัจจุบันคือคิดให้เป็นไปตามหลักความเป็นจริงทั้งหมดเช่นพิจารณาคิดเรื่องอสุภะเป็นต้นก็เริ่มต้นตั้งแต่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจที่เป็นส่วนของกายนี้ออกมาเป็นสิ้นเป็นส่วนให้พิจารณาทั้งสู่อสุภะอสุภังของไม่สวยไม่งามมันเป็นต้นนี่การลักษณะใช่ปัญญาพิจารณาในหลักวิปัสสนาวิปัสสนาแปลว่าตัวปัญญาหรือตัวปัญญานั่นเองถ้าพูดตามภาษาบ้านเมืองเราแล้วว่าเป็นตัวความคิดนี่ก็พูดตามภาษาชาวบ้านว่าเป็นตัวความคิดถ้าพูดภาษาธรรมะว่าคือปัญญาจะพูดสูงกว่านี้เรียกว่าวิปัสสนาเราเป็นต้นแต่โดยนี้วิปัสสนายังไม่ถึงขนาดนั้นเราใช้หลักปัญญาตัวนี้ก็ใช้ได้นั่นคือหลักปัญญาเนี่ยเป็นหลักที่ว่าวิปัสสนาคือความคุ้นคิดการตรึกตรองการไข้ควรการวิจัยวิเคราะห์ต่างๆให้เป็นไปตามหลักความเป็นจริงทั้งหมดนี่คือว่าหลักวิปัสสนาให้เห็นความไม่เที่ยงของร่างกายเป็นอย่างไรให้รู้จักว่าไม่เที่ยงของกายนี้มีสิ่งความเป็นมาอดีตเกี่ยวข้องกับปัจจุบันอย่างไรบ้าง
เพียงมองเห็นชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ว่าชีวิตของเราไม่ใช่เกิดชาติเดียวเท่านี้มันยังมีอดีตส่งผลมาให้ยังให้คนเราทุกวันนี้มีสภาพความประโยชน์แตกต่างกันนั่นคือกรรมมันตามสนองด้วยผลมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คนยังมีความแตกต่างกันอย่างนี้นี่ก็ส่วนหนึ่งคนเราเกิดมาแล้วอายุไขไม่เท่าเทียมกันเพราะอะไรก็เพราะกรรมนี่การพิจารณาเรื่องกรรมในอดีตมาถึงปัจจุบันนี้กรรมให้ผลไม่เท่าเทียมกันว่าคนทุกวันนี้ยุคนี้มีอายุสั้นพลันตายเพราะอะไรเพราะกรรมในตัวปาณาติบาตคนนั้นได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามากเมื่อถึงยุคนี้อายุไขก็สั้นไปนั่นการฆ่าสัตว์ก็ดีการลักทรัพย์ก็ดีผิดในกรรมก็ดีตัวพูดเท็จพูดไม่จริงก็ดีตัวสลาดก็ดีพระพุทธเจ้าเราเนี่ยมองเห็นสิ่งเป็นกรรมทั้งหมดนี้อย่างไรลองเอาสิ่งทั้งหมดนี้มาสอนเราเอาไว้นี่การใช้ความคิดเราจะคิดสอนตัวเองเนื้อพูดง่ายๆว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือหลักเรียกว่าอุบายสอนใจโดยตรงเพราะว่าใจเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สอนได้ยากไม่มีอื่นเลยเราจะสอนยากเข้าใจของเรามันยังเลื่อนลอยตามกระแสโลกนี้มาเกิดหลายกับหลายกันหลายชาติหลายภพจนถึงปัจจุบันนี้เพราะใจเราสอนยากนั่นเองเรื่องการสอนใจนี่ถ้าไม่ใช่ปัญญาสอนแล้วนะไม่มีสิ่งอื่นใดจะสอนได้นั่นเป็นหลักสอนใจโดยตรงคือใจเราจะมายังสอนเพราะมันหลงนั่นเองคำว่าหลงกับโลกอันนี้หลงทางภายในตัวเองแล้วก็หลงสิ่งภายนอกด้วยหลงสิ่งที่มีชีวิตและหลงสิ่งไม่มีชีวิตเมื่อมีความหลงขึ้นมาเมื่อไหร่ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นแบบเป็นเราและเป็นของเราย่อมปรากฏขึ้นกับเรานี่เองเนี่ยเป็นหลักที่พระพุทธเจ้าจะสอนให้เราเข้าใจอย่างนี้เพื่อให้รู้จักว่าการเกิดมาในโลกอันนี้มีความทุกข์อย่างไรบ้างเริ่มต้นจากทุกข์ทางกายหยาบๆนี้เป็นอย่างไรให้เราเข้าใจส่วนที่ว่าเป็นทุกข์ทางกายนี้ถึงว่าสภาวะทุกข์ที่มีอยู่ประจำตัวนี้เป็นของใจตัวอยู่แล้วแต่ทุกข์ส่วนภายนอกล่ะมีอะไรบ้างเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหมดนี้เป็นส่วนที่ให้เรารับทุกข์ไปทั้งนั้นเลยความพอใจยินดีในกามคุณทั้งหลายทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ให้เกิดความทุกข์ไปกันทั้งนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสไว้ว่าเมื่อคนเรามีความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้เป็นของเราอยู่สิ่งนั้นจะไม่เป็นทุกข์ไม่มีในโลกเนี่ยความทุกข์ของโลกนี้มันมีมากมายก่ายกองเหลือเกินเราจะเอาเรื่องความเป็นจริงทั้งหมดเนี่ยมาสอนกันพระพุทธเจ้าจึงได้ว่าคำสอนของพระองค์นั้นเป็นเรื่องของความจริงเอาเรื่องความจริงมาสอนสิ่งใดไม่จริงไม่ต้องสอนก็ไม่มีประโยชน์เอาเรื่องความจริงที่มีอยู่เป็นอยู่ในฐานะกุณบุตรลูกหลานจะรู้ได้เห็นได้นั่นแหละเอามาสอนให้คนเห็นสัจธรรมนี่ว่าธรรมะที่มาสอนนี้ไม่ใช่ว่าเอามาจากดินฟ้าอากาศอะไรเอาเรื่องของคนทั้งนั้นมาสอนคนเองเมื่อเรารับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วคนนำมาสอนตัวเองต่อเห็นว่าอบรมธรรมะปฏิบัตินั้นสมมติว่าเราฟังครูบาอาจารย์อธิบายธรรมะที่ไหนก็แล้วแต่อบรมภายนอกยังเป็นภายนอกอยู่เพียงว่าเราไปรับข้อมูลข่าวสารจากครูบาอาจารย์ไว้แล้วก็นำมาอบรมตัวเองอีกครั้งหนึ่งคนจะอบรมตัวเองได้นั้นต้องมีปัญญาในการอบรมทีนี้ปัญญามาจากไหนเนี่ยปัญญาของคนเราในโลกนี้มีด้วยกันทุกคนคนนั้นจะถือศาสนาอะไรไม่สำคัญเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วปัญญาธรรมชาติของคนมีประจำตัวอย่างนี้ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรืออะไรก็แล้วแต่มีปัญญาด้วยกันทั้งนั้นหรือคนทั่วโลกอันนี้เกิดขึ้นมาแล้วถึงจะไม่มีศาสนาอะไรก็ตามแต่ปัญญาเขาก็ยังมีอยู่
แต่ปัญญาของเขานั้นเป็นปัญญาฝ่ายโลกิยะคือคิดในทางโลกคือไม่เข้าใจในทางธรรมดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเอาปัญญาที่เขามีอยู่นี่แหละให้เขาคิดเองถ้าเราพิจารณาอย่างนี้มันต้องดูหลักพระพุทธเจ้าของเรานั้นประกาศศาสนาก่อน พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาครั้งแรกพระองค์จะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อคนมาชุมนุมกันมากๆแล้วพระองค์ก็จะประกาศความจริงให้เขาฟังไปเลยคือยังไม่มีหลักการอื่นใดในขั้งพุทธกาลว่าเมื่อคนมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วอย่างนี้พากันรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก่อนนะพระเจ้าไม่สอนอย่างนั้นสอนให้เขารู้ความจริงอย่างเดียวจะสอนศีลได้อย่างไรเพราะเขายังไม่รู้จักศีลแต่ว่าตัวปานาทินนาเขาก็ว่าไม่ได้หรือจะสอนสมาธิเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเป็นอย่างไรสมาธิไม่รู้เรื่องเลยเรามีจะสอนเรื่องความจริงให้เขาฟังให้เขาจะนึกรู้เท่านั้นเองในขั้งพุทธกาลนั้นถ้าตามประวัติของพระอริยเจ้าแล้วส่วนใหญ่ฆราวาสนั้นจะไม่รู้จักศีลเลยศีลห้าเป็นอย่างไรไม่รู้นี่เราตามประวัติของพระอริยเจ้าฆราวาสเห็นชัดทีเดียวนั่นหลักประกาศศาสนาของพระพุทธเจ้าเริ่มต้นจากอะไรกันเนี่ยสมมุติว่ามีกรรมฐาน2อย่าง1สมถะกรรมฐาน2วิปัสสนากรรมฐานกรรมฐาน2อย่างนี้ถ้าจะให้ถามหรือให้เกิดความเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนกรรมฐาน2อย่างนี้สอนอะไรก่อนกันเนี่ยสมมติว่าคำถามออกมาอย่างนี้คือสอนคือว่า1สอนทำสมาธิ2สอนเรื่องปัญญามาข้างพุทธกาลสอนในข้างพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าสอนพุทธบริษัทสอนปัญญาก่อนหรือสอนทำสมาธิก่อนนี่คือปัญหาพระพุทธเจ้าต้องสอนปัญญาก่อนเท่านั้นเลยไม่มีคำว่าสอนสมาธิก่อนแต่อย่างใดตามประวัติพระพุทธเจ้าคือสอนปัญญาคืออะไรคือสอนให้คนมีความเข้าใจคือปัญญาเขามีอยู่แต่อาศัยให้เขาคิดให้เขาเข้าใจตามเหตุตามผลตามหลักความเป็นจริงดูสิว่าพระพุทธเจ้าสอนอันดับแรกสอนอัญญาโกณทัญญะเรียกปัญจวัคคีย์ทั้ง5น่ะสอนสมาธิหรือสอนปัญญาสอนปัญญาทั้งนั้นเลยความที่สุดคำสอนมี2อย่างนั่นคือว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคนี่ก็สอนให้เข้าใจว่าคนอย่าทนทุกข์ทรมานลำบากเหมือนกับพวกฤาษีสีไผ่ที่เขาบำเพ็ญกันนั้นใช่ไม่ได้ไม่ถูกหลักถูกทางนี่กามวิการนุการนุโยคคือสอนให้รู้จักโทษทุกข์ภัยของกามคุณใจมีความยินดีมีความรักอย่างไรในกามคุณนั้นคือรูปเสียงกลิ่นรสนั้นเป็นทุกข์อย่างไรก็ต้องสอนให้ปัญญาของปัญจวัคคีย์นั่นแหละได้ตรึกตรองใคร่ควรตามคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านไปคือปัญญาของคนมันมีอยู่แล้วแต่ขาดผู้นำผู้ชี้แนะแนวทางให้เท่านั้นเองแต่ถ้ามีผู้ชี้แนะแนวทางให้ข้อมูลที่ดีให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นธรรมแล้วปัญญาที่เขามีอยู่นั้นเขาก็คิดตามได้ตามเหตุผลไปได้เลยไม่จะเป็นจะไปให้เกิดมันมีอยู่แล้วปัญญานั้นแต่มันขาดข้อมูลที่ผู้นำตนเองกับที่เนี่ยมีการตรึกตรองนี่เป็นธรรมชาติของปัญญาของคนในขั้งพุทธกาลบางคนยกตัวอย่างที่ว่าพ่อแม่ของนางมาคันธีพ่อแม่มาคันธียาเนี่ยมีลูกสาวงามคนหนึ่งเรียกว่านางมาคันธีทีนี้พ่อแม่กับป้ายาจะให้แต่งงานกับชายที่มีรูปสวยรูปงามเท่าเทียมกันกับลูกสาวตัวเองแต่ก็หาไม่ได้คนไหนมาสู่ขออะไรก็มีแต่คนขี้ยุ่งขี้เหร่รูปร่างกลางตัวไม่สวยงามเหมือนลูกสาวของเราก็ห้ามไว้ก่อนอย่าเพิ่งแต่งตกมาในวันหนึ่งคือเนี่ยผู้เป็นพ่อนั่นแหละออกไปธุระข้างบ้านนอกบ้านพระพุทธเจ้าได้มองเห็นเลยว่าพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ทั้งสองนั้นมีนิสัยบารมีมาก่อนในอดีตแต่บัดนี้เขามีความเห็นผิดหลายๆอย่าง
พระองค์จะมาสอนมาโปรดสองพรหมอย่างนี้พระองค์จะมาปรากฏตัวให้เห็นในที่นั้นเมื่อพ่อพราหมณ์เห็นแล้วอย่างนี้แทนที่จะกราบจะไหว้เคารพบูชาไม่พอดูปั๊บเห็นทันทีว่าทำไมบุรุษคนนี้จึงมาสวยนักคู่ควรกับลูกสาวของเรามากจริงๆลูกสาวเราก็สวยอย่างนี้คนนี้ก็สวยอย่างนี้แต่คนนี้จะเป็นลูกเขยเราเมื่อไหร่ละลูกสาวจะมีความสุขขนาดไหนก็มีความมั่นใจว่าเดี๋ยวจะเอาลูกสาวเรามาเทียบดูสิว่าความสวยของเราความสวยของลูกสาวของเรานั้นกับความสวยของบุรุษคนนี้จะเท่าเทียมกันขนาดไหนถ้าเท่าเทียมกันแล้วก็จะให้แต่งงานกันเลยก็ได้บอกพระพุทธเจ้าไปว่ารู้ก่อนพูดท่านต้องยืนคอยฉันอยู่ที่นี่นะอีกร้อยหนึ่งท่านมีธุระไปข้างบ้านนิดหน่อยที่ออกมาทีหลังพระพุทธเจ้ารู้แล้วว่าถ้าไปแล้วจะไปเรียกลูกสาวมาพระองค์ก็ยืนรออีกหนึ่งเมื่อพ่อพราหมณ์เข้าไปแล้วเนี่ยก็ไปบอกแม่พราหมณ์กับลูกสาวให้แต่งตนแต่งตัวเครื่องประดับประดาสวยอย่างไรทำเต็มที่สวมใส่เต็มที่มีบุรุษคนหนึ่งสวยมากไปคอยข้างบ้านแล้วคือจะดึงลูกสาวมาเทียบให้ได้พอเสร็จเดี๋ยวเลยกับพาลูกสาวกับแม่กับผู้เป็นเมียนั้นมาพอมาก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าแล้วพวกคืออำนาจชาญพระพุทธเจ้าปิดบังเอาไว้พระองค์ก็หนีจากที่นั่นไปประมาณสัก20 เมตรคงจะได้แต่ก็ไม่เห็นพอไปดูจะยืนอยู่ที่นี่นาเนี่ยดูไปดูมาพ่อแม่พราหมณ์เห็นรอยว่านี่พ่อพราหมณ์รอยบุรุษอย่างนี้ไม่ใช่รอยผู้เสพกามมาคุณไหนอยู่ที่ไหนไปดูสิหาไปหามาจนก็ไปเจอจริงพระพุทธเจ้ายังยืนอยู่ใกล้ๆนั่นแหละก็บอกแม่พราหมณ์นี่แม่พราหมณ์บุรุษที่ว่ามายืนอยู่ที่นี่เข้ามาเมื่อเข้ามาก็ดึงลูกสาวตัวเองเข้ามาเทียมคู่ให้ได้ดูที่ขนาดนั้นมาเทียมคู่ให้ได้ว่าความสวยงามจะกำเกินกันอย่างไรบ้างในช่วงเดียวกันพระพุทธเจ้าก็ไม่ว่าอะไรก็ได้บอกไปว่าดูก่อนพราหมณ์ฟังก่อนเราจะอธิบายความจริงให้ฟังพระเจ้าอธิบายความจริงให้เขาฟังก็เลยไม่ได้บอกว่าเธอรับศีลก่อนพราหมณ์ไม่ได้พูดคือทำสมาธิก่อนพราหมณ์ไม่ได้พูดนึกคำบริกรรมก่อนพราหมณ์ไม่ได้พูดอธิบายความจริงให้เขาฟังให้พราหมณ์นั้นฟังคือพราหมณ์ทั้งสองพวกเนี่ยก็ยืนฟังอย่างตั้งใจเมื่อฟังไปนึกไปพิจารณาไปตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็พูดจริงอย่างนี้นะนี่ก็พูดจริงอย่างนี้นะเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดจริงทั้งหมดเมื่อพราหมณ์ทั้งหลายนั้นพิจารณาตามความจริงเรื่องอะไรคือจริงเรื่องสังขารร่างกายคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานพระพุทธเจ้าเอาเรื่องของกายนั่นแหละมาเป็นหลักคือไม่ใช่ปัญญาพิจารณากายว่ากายของเรานี้ตามปกติแล้วไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดจะมีความสดใสงดงามขึ้นมาได้ของทุกส่วนในร่างกายแต่ผมขนเล็บฟันหนังมาก็ดีมีแต่สิ่งสกปรกโสโครกด้วยกันทั้งนั้นความหอมไม่มีความสวยไม่มีพระองค์ก็เพื่ออธิบายเรื่องความสกปรกโสโครกในสังขารร่างกายทั้งหมดรูปกายนี้ให้เขาฟังแยกแยะให้เขาฟังทั้งหมดเรียกว่าอาการ32เราสวดทุกวันนั้นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับทั้งปอดไล่กันไปจนถึงอาการ32ทุกส่วนนั้นไม่มีสิ่งใดมีความสดใสงดงามแต่อย่างใดสังขารร่างกายของคนเราแล้วเมื่อเกิดขึ้นมาก็มาแก่เมื่อแก่ไปแล้วความสวยก็ไม่มีเช่นเดียวกันเมื่อพระพุทธเจ้าอธิบายอย่างนี้ให้พราหมณ์ฟังพราหมณ์ก็มีปัญญาเข้าใจตามในสุดท้ายพราหมณ์2ผัวเมียนั้นบรรลุเป็นพระอนาคามีนี่ดูที่ว่าพระพุทธเจ้าให้ศีล5หรือยังนี่การพิจารณากายใช่ปัญญาอย่างนี้เรียกว่าเจริญวิปัสสนาคือพยายามดึงแนวทางวิปัสสนาให้พราหมณ์2ผัวเมียนั้นเจริญวิปัสสนาตามเขารู้ตามตามนี้เนี่ยหลายเรื่องในขั้นพุทธกาลคนไม่รู้จักศีล5ก็เป็นพระอริยเจ้าได้นี่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าจะมองจุดเด่นของคนเราจะดึงโน้มน้าวให้คนเป็นอย่างไรนิสัยวาสนาบารมีของคนนั้นสร้างมาอย่างไรพระพุทธเจ้ารู้แต่ยุคนี้สมัยนี้ที่นี่
มีความแตกต่างกันกับข้างพุทธกาลมากคือไม่มีใครรู้วาสนาบารมีของใครได้คนนั้นสร้างบารมีมาอย่างไรไม่รู้จึงไม่สามารถที่จะเอาธรรมะให้ลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติบรรลุธรรมได้เหมือนข้างพุทธกาลผู้มีนิสัยลักษณะรู้นิสัยบารมีของคนได้นั้นมีผู้เดียวคือพระพุทธเจ้าบรรดาภาษาวกทั้งหลายรู้นิสัยวาสนาบารมีของคนไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นภาษาดีบุตรภาษาดีบุตรนี่ก็เป็นผู้มีปัญญาอันเฉียบแหลมเฉียบขาดหรือว่าในขั้งพุทธกาลนั้นเป็นผู้มีปัญญาเลิศที่สุดในยุคบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายแต่ขณะนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเอาปัญญาที่ตัวเองมีอยู่นั้นมาสอนลูกศิษย์ลูกหาคือลูกศิษย์องค์หนึ่งให้หายจากความกำหนัดคือความกระสันอยากจะสึกไปได้พยายามทุกสิ่งทุกอย่างพาไปป่าช้าให้พิจารณาซากศพต่างๆศพใหม่ศพเก่าอะไรก็แล้วแต่พิจารณากันเท่านั้นแต่ถึงขนาดนั้นก็ยังไม่หายจากความกระสันอยากจะสึกจนหมดปัญญาของภาษาดีบุตรจึงนำภิกษุองค์นี้ไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าจึงตรัสบอกไว้ว่าดูก่อนสารีบุตรลูกศิษย์ของท่านองค์นี้เป็นวิสัยเราตถาคตเท่านั้นจะเทศได้ผู้อื่นเทศไม่ได้นี่พระเจ้าต้องอธิบายได้ว่าเป็นให้นิมิตอีกผ้าขาวผืนหนึ่งให้เมื่อให้ไปแล้วก็บอกภิกษุว่านิมิตดอกบัวให้เมื่อให้ดอกบัวนั้นแล้วก็บอกว่าดูก่อนภิกษุให้เธอพิจารณาดอกบัวดอกนี้นะให้เป็นไปตามเราที่เราสอนเอาไว้เราสอนอย่างไรก็พิจารณาดอกบัวอย่างนั้นดอกบัวหมายถึงอะไรหมายถึงรูปหมายถึงรูปคือหมายถึงกายคือกายดอกบัวคือรูปนั่นเองคือสิ่งสัมผัสได้เอาดอกบัวดอกนั้นจับอยู่กับพิจารณาเริ่มต้นตั้งแต่ดอกบัวดอกนี้เกิดขึ้นมาอย่างไรตุ่มมาจากเง่าบัวอย่างไรมาเป็นดอกบัวอย่างไรหรือพ้นจากปากเต่าปากปลามาอย่างไรก็พิจารณาเมื่อถึงจุดนี้ดอกบัวนี้กำลังเป็นตุ่มพอพิจารณาให้เป็นบานขึ้นมาที่ให้เบิกบานขึ้นมาพอพิจารณาว่าเมื่อดอกบัวบานเต็มที่แล้วอย่างนี้มันก็แห้งร่วงโรยไปเท่านั้นเองนี่ฉันใดให้โอปนัญญโกเข้ามาว่าสังขารร่างกายภิกษุนั้นก็เหมือนกับดอกบัวดอกนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีการเที่ยงแท้แน่นอนแต่อย่างใดเมื่อภิกษุพิจารณาไปพิจารณาไปตามดอกบัวนั้นพออธิบายธรรมะจบภิกษุองค์นั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นี่ดูสิเพียงดอกบัวดอกเดียวน่ะถ้าหากว่าผู้มีปัญญาที่ดีแล้วย่อมทำได้แต่ก็มีเหตุปัจจัยอย่างหนึ่งภิกษุองค์นั้นสมัยก่อนเป็นผู้ตีดอกบัวทองบัวเงินไปถวายพระราชาอยู่เป็นประจำนิสัยความพอใจดอกบัวดอกนี้แหละจึงฝังใจเป็นนิสัยมาจากจุดนั้นนี่ในครั้งนั้นพระองค์เจ้าเทศให้คนเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยคือไม่ได้พูดแต่ว่าบังคับว่าให้ทำนั้นก่อนทำนี่ก่อนไม่ใช่หรือให้ใช่ว่าให้ทุกคนทำสมาธิก่อนเมื่อทำสมาธิสงบแล้วปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนในข้างพุทธกาลถ้าดูตำราเป็นอย่างนั้นในข้างพุทธกาลนั้นเรื่องทำสมาธินี้มันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าของเราสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราเป็นโพธิสัตว์เขายังทำสมาธินี้อยู่ถึงพระองค์ออกบวชในยุคนี้สมัยนี้ก็ดีก็ยังทำสมาธิอยู่พระองค์จึงหลงในสมาธินี้ตั้ง5 ปีกว่าจึงรู้จักช่องทางปฏิบัติเป็นพระพุทธเจ้าได้เมื่อพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างนี้ก็ต้องว่าจะทำอย่างไรการภาวนาปฏิบัติจะไม่เกิดความล่าช้าดูดิพระองค์จึงวางหลักปัญญานี่เป็นหลักสำคัญเอาไว้ได้ว่าปัญญาสมาธินี่ขั้นเริ่มต้นจากคำสอนพระพุทธเจ้าจากเริ่มต้นจากปัญญานี้ไปเรื่องทำสมาธิเป็นต้นตัวรองลงมาถ้าหากว่ามีปัญญาเห็นชอบแล้วอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสายสัมมาทั้งหมดจะมีการพิจารณาสิ่งใดดำริของสิ่งใดก็เป็นสัมมาหรือว่าสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิมันจะเป็นหลักสามมาต่อเนื่องกันมาตลอดถ้าเป็นสายเดียวกันแล้วแต่ถ้าผู้นั้นยังเป็นมิจฉาอยู่ในใจ
ยังไม่เข้าใจมีความยึดมั่นถือมั่นเข้าใจผิดในสิ่งต่างๆนานาว่าเป็นนั่นเป็นนี้อยู่นั่นนะถือว่าเป็นมิจฉาเพราะว่ามิจฉาหมายถึงความเห็นผิดจากแนวทางของพระอริยเจ้าถ้าเราเห็นความเห็นผิดแนวทางพระอริยเจ้าอย่างนี้จะไปภาวนาอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมาแก้ปัญหาความเห็นผิดของเราเนี่ยให้หมดไปจากใจเราเสียก่อนถ้าความมิจฉาไม่หมดไปจากใจตัวเองแล้วเนี่ยไปด้วยคำบริกรรมทำสมาธิมันจะเป็นมิจฉาต่อไปตลอดหรือจะไปดำริพิจารณาอะไรก็เป็นมิจฉาที่ว่ามิจฉาสังกัปโปดำริผิดมิจฉาวาจาคำพูดต่างๆก็ผิดมิจฉากรรมันโตการงานต่างๆก็ผิดมิจฉาอาชีโวการเรื่องชีวิตก็ผิดนะแต่อย่างนี้นี่คือทางสายที่มันผิดมิจฉาวายามมิจฉาวายาโมการใช้ปฏิบัติภาวนาความเพียรก็ผิดตามๆกันมิจฉาสติการนั้นเล่นได้ในก็ผิดตลอดมิจฉาสมาธิด้วยการความตั้งมั่นของใจก็ผิดนี่คือสายทางที่ผิดสายทางผิดทั้งหมดนี้ผิดมาจากเริ่มต้นคือมิจฉาสติความเห็นผิดนั่นเองมันจะมาแก้จุดนี้เป็นหลักใหญ่เป็นหลักสำคัญเป็นหลักเริ่มต้นถ้าเราไม่แก้จุดนี้ให้ได้ให้หมดไปสิ้นไปจากใจเราแล้วนะถึงจะทำสมาธิไปก็มีความสงบเหมือนกันแต่สงบมาแล้วเนี่ยตัวสงบนั้นมันเป็นมิจฉาสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตผิด 100% ยกตัวอย่างที่ว่าภัยอย่างหนึ่งนักภาวนาปฏิบัติทั้งหลายควรเข้าใจเอาไว้นั่นคือวิปัสสนูปกิเลส10 อย่างนี่คือว่าเป็นภัยของสมาธิมากๆเลยทั้งบทนี้เกิดขึ้นจากมิจฉาสมาธิภัยคืออะไรโอภาสความสว่างถ้าคนไม่เข้าใจในความสว่างแล้วมันจะหลงตัวลืมตัวไปเลยถ้าเมื่อใดขณะใดนั่งเพราะสมาธิไปไม่มีความสว่างเกิดขึ้นจะเกิดความหงุดหงิดใจนั่งภาวนาไม่ติดแล้วก็ถอนตัวไปเสียนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างที่สองเรียกว่าปีติความปีติไม่ใช่ความอิ่มใจตัวเองพอใจตื่นเต้นเป็นใจตัวเองถ้าจะว่าน้ำตาไหลขนพองสยองก้าวทั้งบนเป็นปีติเกิดขึ้นเฉพาะผู้นั้นแต่ถ้าผู้ไม่เข้าใจแล้วจะถือว่านี่เป็นคุณธรรมอันนี้หาใช่ไหมอันนี้เป็นฐานเกิดขึ้นของวิปัสสนูวิปัสสนาความใกล้เคียงกันมากแต่ก็ต่างกันแบบลึกๆคือความเห็นนี่คือฐานเริ่มต้นเราต้องเข้าใจก่อนทำสมาธิต้องทำอย่างนี้ต้องศึกษาตัวนี้ให้ได้ปัสสัทธิคือความสงัดกายความสงัดใจจะอยู่ที่ไหนอย่างไรมีความสงบสงัดอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนจะยืนอยู่นอนอยู่ก็สงบสงัดอยู่อันนี้ก็ระวังให้ดีเช่นเดียวกันคือสงัดเฉยๆแต่ถ้าเรามีความเห็นผิดอยู่ถึงสงัดอยู่ก็ผิดเช่นเดียวกันสุขะมันจะความสุขที่เกิดขึ้นจากใจตัวเองเนื่องจากการทำสมาธินั้นมีความสุขเหมือนกันแต่ความสุขนั้นอาจจะหลงได้คนเราคือขาดความยังคิดขาดเหตุขาดผลมีอะไรเกิดขึ้นแปลกๆมีความสุขกับใจนิดหน่อยก็หลงตัวเองว่ามีความสุขอย่างนี้อย่างนี้ไปอยากให้ความสุขอย่างนี้มีกับเราตลอดไปตลอดชีวิตลักษณะความหลงของความสุขเรียกว่าโมหะสมาธิความหลงในความสุขของตัวเองอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้มันเป็นฐานของวิปัสสนูเช่นเดียวกันญาณะหมายถึงว่ามีความรู้เกิดขึ้นที่ใจเราบางทีนั่งสมาธิไปนิดหน่อยมีความรู้เกิดขึ้นอย่างนั้นมีความรู้เกิดขึ้นอย่างนี้อยากรู้อะไรนึกถามตัวเองขึ้นมามันก็รู้ขึ้นมาแต่ถ้าคนไม่เข้าใจแล้วจะนึกว่าอันนี้เป็นญาณรู้เกิดขึ้นจากเรามีธรรมเกิดขึ้นกับเราแล้วอย่างนี้หลงความรู้ตัวเองไปเสียอันนี้ใช่ไม่ได้อันนี้เป็นวิปัสสนูข้อหนึ่งนี่แต่ว่าลักษณะวิปัสสนูนี้เกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการทำสมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิมิจฉาสมาธิเกิดขึ้นจากอะไรเกิดจากความเห็นอะไรเห็นผิดต่อหลักความเป็นจริงนี่ในการแก้ไขปัญหาเริ่มต้นก็ว่ามาเริ่มต้นได้ว่ามาแก้ไขความผิดตัวเองที่มีความเห็นอยู่นี้ให้หมดไปสิ้นไปเสียจากนั้นจะภาวนาปฏิบัติอะไรก็ได้การนึกคำบริกรรมต่างๆไม่แตกต่างกันแต่ว่านึกคำบริกรรมพุทโธสมาอรหังยุบหนอพองหนอไม่แตกต่างกันเลยเหมือนกันทั้งหมด
คือความจุดหมายปลายทางคือต้องการให้จิตมีความสงบต้องการให้จิตเรามีสติมีความรอบรู้ต่างๆทั้งหมดนี่เหมือนกันฉะนั้นการนึกคำบริกรรมนี่ไม่แตกต่างกันอย่างไรทั้งสิ้นนี่ก็ว่าความแตกต่างกันคือต้องการว่าจะทำอย่างไรจะสอนใจตัวเองให้มีความฉลาดรอบรู้ตามเหตุตามผลตามหลักความเป็นจริงที่เป็นอยู่มีอยู่ในขณะปัจจุบันนี้พูดง่ายๆว่าหลักคำสอนพระพุทธเจ้าว่าหลักสอนตนนี่ว่าตนเตือนตนด้วยตนเองถ้าตนเตือนตนไม่เป็นแล้วก็หมดสิทธิ์เราเองสอนตัวเองเป็นไหมถ้าเราเองสอนตัวเองมาได้ก็หมดสิทธิ์ทันทีนั่นก็ว่าฝึกปัญญาขึ้นมาสอนตนปัญญาฝึกคือฝึกเข้ามาทางธรรมตามปกติแล้วปัญญาเรามีอยู่แต่มันไปทางโลกเฉยๆแต่บัดนี้ฝึกปัญญาที่มีอยู่ทั้งหมดนั้นมาสอนมาทางธรรมเพื่อเป็นไปในทางธรรมเป็นไปตามหลักความเป็นจริงทั้งนั้นนี่คือว่าหลักภาวนาปฏิบัติทั้งหมดนั้นรวมยอดง่ายๆว่าหลักสอนใจให้เป็นไปในความเห็นชอบให้รู้จริงเห็นจริงตามหลักความเป็นจริงให้พ้นไปจากความหลงของใจที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้และหายจากความหลงที่เป็นไปในอนาคตด้วยนี่คือหลักปฏิบัติมันอยู่ตรงนี้จุดสำคัญนี่คือว่าจุดเด่นในการปฏิบัติเพื่อสอนใจที่ว่ามานี้นี่คือว่าความคิดในความเข้าใจเหตุผลเล็กน้อยเอาไว้หรือว่าจะเป็นข้อคิดในการปฏิบัติของเราอีกต่อไปนี่เป็นนี้ให้อุบายธรรมะมาคิดว่าสมควรแก่การเวลาเอาละทีนี้จะหิวน้ำหิวน้ำปัญญาหรือมั่งพระพุทธเจ้าสอนทางพุทธการสอนปัญญาศีลสมาธิด้วยกันดังนั้นนี่คนยังเข้าใจบรรลุมรรคผลได้เลยเดี๋ยวนี้คนว่าเมื่อทำสมาธิไปแล้วปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยไม่จริงแต่มีหนังสือพูดอยู่แต่ไม่จริงไม่มีใครในศาสนาพุทธของเราในขั้งพุทธกาลแล้วทำสมาธิปัญญาเกิดขึ้นเป็นใครเป็นตัวอย่างไม่มีแต่ปัญญาก่อนเท่านั้นเลยมีหลายอย่างที่คนเข้าใจผิดทุกวันนี้มันยังยากคือหลักการทำสมาธิเป็นหลักปลีกย่อยเป็นหลักปลีกย่อยเป็นหลักเสริมอันหลักความจริงก็คือหลักปัญญามาเปลี่ยนความเข้าใจเสียใหม่มาเปลี่ยนความเห็นเสียใหม่นั่นคือจุดเริ่มต้นจะเปลี่ยนได้ไหมมีข้างพุทธการสอนอย่างนั้นมามันนี่ก็มีอยู่แต่คนไม่ทำตามยุคนี้สมัยนี้ถ้าว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่ามาเนี่ยจะมีคนบรรลุเป็นพระอริยเจ้าเด็กมากทีเดียวมันย้อนสอนทุกวันนี้เหมือนกับว่าทำสมาธิไปแล้วปัญญาเกิดขึ้นมันก็จะผุดเหมือนกับน้ำผุดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ถูกคนละเรื่องกันเลยปัญญาคนเรามีอยู่แต่มาตั้งเข็มทิศให้เป็นไปในความถูกต้องเท่านั้นเองเป็นปัญญาขั้นพื้นฐานก็จริงในความพื้นฐานเนี่ยมันจะใหญ่โตได้มันจะเติบโตได้นี่ถ้าวางพื้นฐานไม่ได้ทำสมาธิไปเถอะมันก็ผิดกับผิดอย่างเดียวมันมาเปลี่ยนความเห็นสมัยหรือเปลี่ยนความเข้าใจเสียใหม่คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นหลักเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนความเข้าใจของคนหรือเปลี่ยนความเห็นของคนนั่นแหละจุดเด่นของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจึงได้วางคำสอนไว้หลักภาวนาไว้2หลักที่ว่ามาเนี่ยเมื่อหลักสมถะมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงวิปัสสนาก็มีความมั่นคงแล้วมันจะเกิดปัญญาตัวหนึ่งขึ้นมาปัญญานั่นคือว่าภาวนามยปัญญาปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่จุดเด่นสำหรับที่จะลบล้างอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปจากใจเท่านั้นปัญญาตัวนี้ไม่มีอย่างอื่นหน้าที่เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่สมมุติว่านายกนางขอภาวนาปฏิบัติมีศีลสมาธิมีความสมบูรณ์เรื่องว่าความเห็นถูกต้องทั้งหมดแล้วนั้นนะปัญญาที่ว่ามาเนี่ยภาวนามยปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อปัญญาตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ผู้นั้นจะอยู่เป็นปุถุชนได้ไม่กี่นาทีข้างหน้าจะเปลี่ยนแปลงเป็นพระอริยเจ้าขึ้นมาไม่กี่ชั่วโมงนี้
ในชั่วโมงนั้นเลยกันแล้วกันไม่ต้องเอานานนี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาเกิดขึ้นมากับใครแล้วจะไม่มีการเสื่อมจนผู้นั้นจะบรรลุเป็นพระอริยเจ้าก่อนจึงหมดสภาพไปนี่ภาวนาตัวนี้เกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นตัวลบล้างกิเลสทั้งหมดดังนั้นจึงไม่เกิดกับคนในยุคนี้ง่ายๆมันต้องพร้อมซะก่อนจึงจะเกิดขึ้นถ้ายังไม่พร้อมจะให้เกิดขึ้นไม่ได้เลยไม่เกิดอย่างนั้นเราเข้าใจผิดทุกวันนี้มันต้องสร้างปัญญาขั้นพื้นฐานเลยว่าสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาให้มีความมั่นคงแน่นหนาซะก่อนจนเป็นปัญญาสมาธิเบื้องต้นแล้วขยับขยื่นขึ้นไปเป็นปัญญาในวิปัสสนามีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะมันยังจะเกิดปัญญาวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นทีหลังวิปัสสนาญาณก็ดีวิปัสสนาหรือว่าปัญญาญาณก็ดีหรือภาวนาปัญญาก็ดีมันเป็นปัญญาที่จุดเด่นเป็นปัญญาที่กล้าหาญเฉียบขาดเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหน้าที่มีอย่างเดียวคือละอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปอย่างเดียวนี่ปัญญาตัวนี้มีคนไม่เข้าใจแต่อยากให้ปัญญาลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราทั้งที่ตัวเองมีความเห็นผิด 100% อยู่ไม่เกิดมันจะลบล้างความเห็นผิดเราให้หมดไปจากใจซะก่อนไม่เกิดขึ้นได้นี่คือความคิดในความเข้าใจเหตุผลเล็กน้อยเอาไว้หรือว่าจะได้เป็นข้อคิดในการปฏิบัติของเราอีกต่อไปมีเป็นนี้ให้อุบายธรรมะมาคิดว่าสมควรแก่การเวลาเอาละทีนี้